เหตุผลที่เกิดคำว่าบ้านฟ้าบอกกันเนี่ยต้องเกิดจากหนังสือชื่อว่าฟ้าบอกกันเป็นหนังสือที่ถูกตีพิมพ์เมื่อประมาณเกือบ30 ปีที่แล้วเป็นการเผยแพร่ชีวิตของคนอีสานในต่างถิ่นที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเจ้าของบ้านเนี่ยทั้งสองท่านชอบหนังสือเรื่องนี้เป็นเอามากๆเนื่องจากว่าเจ้าของที่ผู้ชายเนี่ยเป็นคนอีสานแล้วก็อยู่บ้านเดิมเนี่ยเป็นเรือนอีสานเขามีเป็นบ้านที่ถูกยกใต้ถุนสูงขึ้นข้างล่างเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ข้างบนเป็นห้องนอนแนวความคิดที่เรามองกับบ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนที่ได้รับโจทย์มาเนี่ยคือเราจะทำยังไงให้มีความเป็นกลิ่นอายความเป็นอีสานความเป็นชนบทประสานกับความสมัยใหม่ในบ้านหลังนี้เราก็เลยวางผังของตัวอาคารเป็นในแนวขนานขวางทิศทางลมแล้วก็จัดวางชั้นหนึ่งเชื่อมต่อกันระหว่างพื้นที่จอดรถซึ่งเป็นทางเข้าหลักแล้วก็พื้นที่ห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องทานข้าว2 จุดนี้ครับเชื่อมต่อกันโดยใช้ชานเป็นส่วนเชื่อมต่อตัวชานจะมีขนาดใหญ่เพื่อรองรับกิจกรรมการทำงานอเนกประสงค์แต่ด้วยความที่ภายในบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะนำรูปแบบของความเป็นอีสานเดิมคือทุกอย่างเปิดโล่งได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องคำนึงความปลอดภัยเราก็เลยเลือกที่จะปิดกั้นพื้นที่ภายนอกโดยสร้างจังหวะการเปิดให้สัมพันธ์กับพื้นที่ห้องนั่งเล่นเนี่ยเราสร้างจังหวะการเปิดที่มีขนาดใหญ่ทำให้รู้สึกเหมือนว่าถ้าเราเปิดบานนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าภายในบ้านเนี่ยเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกได้อย่างสมบูรณ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ส่วนที่เป็นห้องทานข้าวเป็นจุดที่ใช้ในบางเวลาเราจึงเลือกที่จะเปิดช่องเปิดหน้าต่างเนี่ยที่มีสเกลขนาดเล็กลงแต่ที่สำคัญคือห้องครัวที่เชื่อมต่อกับห้องทานข้าวเนี่ยจะเห็นว่าเราใช้เนี่ยเป็นบานสไลด์เลื่อนซ้อนหลังเพราะว่าเรามองว่าในขณะที่เจ้าของบ้านทำกับข้าวเนี่ยหรือว่าทำครัวไทยเขาก็สามารถที่จะปิดบานเลื่อนทั้งหมดแล้วก็ทำครัวไทยที่อยู่ห้องนั้นได้เลยแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าไม่ได้ทำอาหารแต่ต้องการเชื่อมต่อพื้นที่เราก็สามารถที่จะเลื่อนบานเปิดกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกเชื่อมต่อกันโดยสิ้นเชิงการสะท้อนกลิ่นอายความเป็นอีสานความเป็นชนบทนี่ก็คือการแสดงสัจจะวัสดุการโชว์วัสดุเนื้อแท้ของเขาออกมาการที่เราเลือกใช้องค์ประกอบของบ้านที่เป็นจั่วธรรมดาที่มีลักษณะที่เห็นทั่วไปแต่เราเลือกที่มาเกลาใหม่การจัดจังหวะตัวอาคารการจัดจังหวะดีเทลในรูปแบบใหม่จึงเป็นการที่แสดงรูปทรงอาคารที่ถึงแม้ว่าจะดูธรรมดาแต่ให้ออกมาน่าสนใจได้จะเห็นว่าในส่วนของหลังคาตัวบ้านที่เป็นตัวกั้นกลางระหว่างส่วนจอดรถแล้วก็ส่วนชานตัวหลังคามีลักษณะที่เป็นผืนใหญ่มากเรามองว่าถ้าหากว่าเราเจาะเราทำเป็นพ็อกเก็ตสวนขนาดเล็กเนี่ยมันน่าจะทำให้เป็นการเกิดในการแบ่งกั้นของพื้นที่ส่วนที่เป็นเซอร์วิสกับส่วนในตัวบ้านได้ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การยกสเต็ปของตัวชานช่วยด้วยเองหรือการเว้นช่องว่างของตัวหลังคาให้ตัวต้นสีตังโผล่ขึ้นไปที่เหนือหลังคาแล้วก็เจ้าของบ้านที่อยู่ห้องนอนข้างบนเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างออกมาตกชมต้นสีตังได้ด้วยด้วยความที่เราไม่สามารถใช้ไม้ข้างหลังได้เนื่องจากว่ามีงบประมาณที่มีขอบเขตและมีจำกัดเราก็เลยเลือกใช้ไม้เฉพาะในบางพื้นที่เช่นพื้นไม้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นพื้นห้องนอนแล้วก็พื้นห้องนั่งเล่นที่เป็นพื้นไม้จริงแต่ส่วนอื่นในบ้านเนี่ยเราใช้วัสดุที่มีลักษณะดิบคือปูนเปื่อยเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็ใช้วงกบหน้าต่างไม้วงกบประตูไม้เข้ามาช่วยให้บ้านดูอบอุ่นขึ้นเจ้าของบ้านมาพร้อมกับโจทย์ให้กับสถาปนิกผู้ออกแบบเองเนี่ยขั้นแรกคือต้องออกแบบภายใต้โจทย์นั้นและต้องใช้งานสื่อสารกับเจ้าของบ้านได้อย่างสมบูรณ์แต่เหนือสิ่งอื่นนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่เราจะออกแบบบางสิ่งออกแบบความงามก็ไปเสริมเราออกแบบสุนทรียภาพเราออกแบบความเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านผ่านโจทย์ที่เจ้าของบ้านไม่ต้องการผมมองว่าเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ตัวบ้านเองเนี่ยมีคุณค่าแต่มากกว่านั้นก็คือการที่เราสร้างชีวิตของเจ้าของบ้านที่อยู่ในภาพเหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น